นี่คือผักคราดหัวแหวนนะคะเป็นต้นที่เกิดอยู่ตามบ้านเจ้าของบ้านบอกว่าปลอดสารพิษจริงๆนะคะเวลาปวดฟันก็จะเอาดอกไปเคี้ยวหรือไม่ถ้าจะทำเอาไว้เป็นยาแก้ปวดฟันก็เก็บดอกสีเหลืองๆของเขาเนี่ยไปตำให้ละเอียดนะคะตำแล้วก็แช่กับเหล้าขาวเอาไว้อมแก้เหมือกเป็นหนองปวดฟันปวดรากฟันผักคราดหัวแหวนนะคะต้นนี้เป็นยาดีประจำบ้านเช่นเดียวกันนะคะผักคราดหัวแหวนก็จะมีฤทธิ์เป็นยาชาค่ะชาได้ดีทีเดียวนะคะขอบคุณก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนผักคราดหัวแหวนที่นี่ขึ้นดาดดื่นนะคะมีอยู่ทั่วไปเลยเดินไปตรงไหนก็จะเจอแต่เป็นต้นเล็กๆสักนิดหนึ่งผักคราดหัวแหวนติดตามมาด้วยกระเมงมีอยู่ทั่วไปเลยเต็มไปหมดเอาดอกสีเหลืองตำอุดฟันแช่เหล้าเอาไปอุดฟันอมแก้ปวดฟันปวดเหงือกถ้าเป็นว่ามีเยอะมากๆไม่ว่าจะย่างเท้าไปตรงจุดไหนนะคะก็จะเจอต้นผักเผ็ดหรือผักคราดหัวแหวนนี้อยู่ทั่วไปเลยทีเดียวนะคะมีตรงไหนกันอีกบ้างไม่ว่าประโมจะเดินไปทางไหนก็จะมีอยู่ทั่วไปจริงๆค่ะตรงนี้ก็มีนะคะตรงกระชังมีทุกที่ที่ย่างก้าวไปถึง